ตอนนี้เราก็มาต่อที่น้ำตกนางรองครับอาจจะมีฝนตกเล็กน้อยครับตรงนี้ฝนตกก็บรรยากาศดีครับนะครับต่อเลยครับข้ามเล่นนะครับเล่นมีความขัดมันกับไฟเขียวเล่นได้นะครับมันเป็นสีแดงอยู่มีไฟแดงเล่นไม่ได้ครับเสียมากเลยครับอุตส่าห์มาเพื่อจะเล่นเลยเพราะเล่นไม่ได้ครับอุตส่าห์ตัดโลมาอย่างดีเล่นไม่ได้นะมาจากโลน่ะจริงนะครับได้แค่มองดีเฉยไปแดงครับทำดินครับใจมากๆเลยครับอารมณ์เสียปีเราไปต่อที่อื่นกันแล้วกันครับ